รีวิวอารมณ์เหล็ก C10a นะครับตัวนี้เป็นโมเดล 1911 นะครับเป็นสีดำนะครับลูกที่ใช้ทดสอบจะเป็นลูกเซรามิกนะครับตัวนี้จะมีช่องคัดปอกด้วยนะครับแล้วก็มีเซฟสไลด์แล้วก็นกง้างเล่นได้ครับใช้ฝึกสมาธิฝึกความแม่นได้นะครับตัวนี้ยิงไกล 20-30 เมตรเลยนะครับใส่ลูกแก้วยิงขวดแตกนะครับมาทดสอบยิงระยะไกลดูนะครับนู่นนะครับยิงข้ามฝั่งเลยนะครับประมาณ30 เมตรได้นะครับยิงไกลมากเลยนะครับตัวนี้